นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับผมกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับทั้งซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้า EP ที่11นะฮะเหลืออีก2 ตอนสุดท้ายเท่านั้นนะครับตอนนี้เขาโซเอาบัตรรอบ Final EP ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมและได้ข่าวว่าจะมีตอนพิเศษเป็น Special EP ในปีนี้ด้วยแบบว่าเร็วๆนี้นะครับผมพูดเลยว่ากระแสดีมากกับเรื่องนี้จะไม่ดีได้ไงพี่แฮมยิ้มทุกอาทิตย์พี่แฮมมีความสุขมากดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมแบบพิมพ์บอกคุณออปชั่นเลยว่าแบบอุ้ยเรื่องนี้แบบผมชอบมากประทับใจมากนะครับผมกับซีรีส์เรื่องนี้กับกี่หมื่นฟ้าชอบทุกคู่เลยน่ารักมากๆอยากจะไปเจอน้องๆมากวันอาทิตย์นี้นะครับผม Final EP แต่พี่ติดธุระมีรับงานไว้แล้วมีต้องไปทำงานที่อื่นนะครับผมก็เลยแบบอดไปดู Final EP ด้วยเสียใจมากอยากเจอน้องๆมากเดี๋ยวไม่เป็นไรคิดว่ายังไงน้องๆกลุ่มนี้มีแฟนมีตติ้งแน่นอนเดี๋ยวคงจะมีโอกาสไปเจอกันในงานพวกนั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูต่อกันดีกว่ากับ EP นี้นะครับผมกี่หมื่นฟ้าเรื่องราว EP นี้ได้เกี่ยวกับครอบครัวนะครับผมครอบครัวของน้องที่รักดูสิว่าจะรับได้ไหมกับความเป็นที่รักที่มีแฟนเป็นหมื่นฟ้าเขาอยากได้แฟนผู้หญิงเนาะหมื่นฟ้าต้องแต่งหญิงแหละเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปดูสิว่าคุณพ่อมีปมอะไรก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนทางดูมันดีนะครับผมแล้วก็ทางไอฉีอี้ที่อนุญาตทำเนชั่นได้นะครับเดี๋ยวไปดูเลยครับผมก็กี่หมื่นฟ้า EP ที่11ครับไปเลยดูแปลกๆนะเนี่ยก็ไม่อะไรกูแค่ตามจีบมันอยู่โอ้ยตรงนี้เนี่ยคู่นี้ก็เป็นแฟนกันแล้วเนาะกำไรของสาววายจริงๆเลยรักจะบอกเรื่องของเรากับพ่อแม่แล้วก็ปู่เลยนะครับพี่เชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีเรียกพี่ฟ้าแสดงว่าฝ่ายหญิงโตกว่าเฮ้ยแสบไม่เบานะเราเดี๋ยวพ่อไปบอกแม่เลยดีกว่าแต่พ่อไอ้รับมึงจะไปกับพี่ฟ้าปะงั้นกูแยกมึงนะไอ้รับว่ายังไงนะลีบอกว่าอะไรนะมึงเป็นไรเนี่ยเกือบหน้าทิ่มเลยมึงดูทางเลยดิขอบคุณนะลีนี่มึงเป็นอะไรเนี่ยกูเห็นมึงเหมือนในคลาสละคือเรามีเรื่องเครียดนิดหน่อยอะเครียดเรื่องคือพ่อเราคิดว่าพี่ฟ้าเป็นผู้หญิงแล้วทำไมพ่อมึงคิดว่าพี่ฟ้าเป็นผู้หญิงอะ
พ่อเราน่าจะได้ยินตอนเราคุยกับหมูกรอบอะแล้วเราบอกจะพาพี่ฟ้ามาเปิดตัว พ่อก็เลยคิดว่าชื่อฟ้าคือชื่อผู้หญิงอะ แล้วทำไมมึงไม่บอกพ่อมึงว่าพี่ฟ้าคือพี่หมื่นฟ้า ก็เราพยายามแล้ว แต่ว่าพ่อเราไม่ฟังเราเลยอะแล้วพ่อเราก็ดีใจด้วยนะที่เรามีแฟนอะเราควรทำไงดีอะลีเราเครียดมากเลยอะ ก็ไม่ต้องทำไงปะพ่อมึงก็แค่เข้าใจผิด ก็คราวหน้าที่มึงพาพี่ฟ้าไปอ่ะ มึงก็บอกเลยว่าเนี่ยแฟนมึง อุ้ย โลกมันเปลี่ยนไปแล้วเว้ย อุ้ย มึงดูป้ากับม้ากูดิเขาก็ชอบมึงอะ อุ้ยมันคิดเหมือนกันไม่ได้นะแต่ละบ้านลูก เรากลัวว่าพ่อเราจะไม่โอเคอะ อืม ลีก็รู้ว่าพ่อเราอะทั้งดุแล้วก็เข้มงวดมากเลยอะ กูว่าถ้ามึงมีความสุขอ่ะ พ่อกับแม่ก็โอเคเว้ย คิดว่าเด็กเจนซัด มันไม่ง่ายแบบนั้นนะดิ พี่กูมาแล้วเนี่ย อย่าลื มึ ม งลองคุยกับพี่ฟ้าดู พ่อเป็นเจน X และ Baby Boom ขอบคุณนะลีบาย ไป ไปครับ เสร็จยังเนี่ยกูอยากไปดูบอลแล้ว คู่นี้ไม่ละ แป๊บนึง เขียนชื่ออยู่เนี่ย รอก่อน ก็มึงงอนกูแล้วขาดไปคาบหนึ่งแบบเนี้ย มันไม่ดีนะครับ คุณปาดปณะ ปราณเป็นนะ thank you ครับเพื่อน อ๋อ เพื่อนเหรอ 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 เจ็บ มึงเป็นไรเนี่ย เป็นแฟน เป็นให้มึงทุกอย่างแล้วไง แต่ก็ยังเป็นได้แค่เพื่อน มึงน้อยใจหัว ไม่ ชิว อ่าอ่าตังค์ก็ตังค์กู จะมาทำเป็นป้อนอีก แต่มึงก็ยอมกูทุกอย่างนี่ เลิกทำทรงดิ กูถามมึงจริงๆนะ ที่ผ่านมามึงหวั่นไหวกับกูบ้างไหมเนี่ย เออ ไม่รู้อ่ะ ตาสั่นเชีย เอาดี ก็แต่ก่อนกูก็คิดกับมึงแค่เพื่อนไง แต่ว่า เดี๋ยวนี้กูไม่ได้คิดแบบนั้นแล้วอะ เออตั้งแต่จูบรอยยกกันเนี่ยมันก็ไม่คงแบบจะปฏิเสธไม่ได้หรอกหวั่นไหวไม่หวั่นไหว เฮ้ย โถ ก็มันติดปากอะกูขอโทษ ๆ งั้นมึงกับกูมาแกล้งเป็นแฟนกันดีกว่า แก้เป็นแฟนว่ะอะ ไม่เอาอะนี่มึงจะทำเหมือนคู่ไฟฟ้าเหรอ เออ กลัวจริงนะเว้ย ไม่เอามันแปลก เป็นแฟนไปเลย นะครับ ไม่ต้องแกล้ กู ง จะสร้างแฟนโซนของมึงครับแค่1 นาทีก็ยังดี นะ อุ้ยน่ารักอ่ะ นะ ก็ได้ แต่แค่1 นาทีนะ เริ่ม เป็นแฟนกัน1 นาที เริ่มคอนเทนต์ติ๊กต็อก พอได้แล้ว ยังไม่ครบ1 นาทีเลยทำไม ไม่ชอบเหรอ ตากูละ เฮ้ย โอ้ตายแล้วคู่นี้ มันมาแรงแซงโค้งมาก เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ ไอ้แก้มย้อยหน้าเครียดเลย มันคงกลัว หมายคู่หนึ่ง คุณใกล้เครียดไปด้วยเหรอ เรียกว่าคุณใกล้น่ารักจังเลย เราเป็นห่วงที่รักอะ ตอนเนี้ยพี่ฟ้าอยู่ที่รักแล้ว เราเชื่อว่าพี่ฟ้าจะต้องทำให้ที่รักดีขึ้นแน่นอน
ต้องกังวลแล้วนะ ยิ้ม ยิ้มก่อน ยิ้มแล้วครับ เก่งครับ คุณใกล้ คุณใกล้ ลิงก์ไม่เลยจะให้ เรียกคุณใกล้กับคุณลีเป็นของพรีเมียม ดื่มอิชิตันไหมครับ ขอบคุณครับ สดชื่นไปเลย เก็บไว้นะดีให้ อืม แล้วนี่คุณใกล้ไปคาเฟ่ต่อปะ อืม ไม่น่าไปอ่ะ วันนี้เราไม่ได้เอารถมา อ๋อแล้วปกติถ้าไม่เอารถมาใกล้กลับยังไงอะ วินอ่ะ วินมอไซค์เนี่ยนะ อืม แต่อันตรายนะ มันต้องกอด อันตรายหรือห่วงว่ากอด เอาดี ลีไปส่งไหมลีขับมอไซค์มาเหมือนกัน รวดเร็วทันใจเหมือนพี่วินแน่นอน ๆมากอดลีเถ ไป อะ ส่งเราเหรอ แต่ว่าเราเกรงใจอ่ะ ใกล้จะเกรงใจอะไร เราสนิทกันแล้วนี่ ให้ลีไปส่งนะ นะคะ นะคะนะคะไม่ครับด้วย ตายบ้าบอ นะคะ อืม ก็ได้ เย้งั้นเดี๋ยวลีถือให้นะ คือถ้าสมมติเราเป็นใกล้แล้วพูดนะคะใส่เรามันจะแปลกๆไหมมันก็แปลกๆเนาะแต่พออยู่บริบทนี้มันดูไม่แปลกอ่ะมันแบบมันน่ารักไง มอเตอร์ไซค์ไม่ปลอดภัยแต่ตัวเองขับมอเตอร์ไซค์โถ อิ่มแล้วเหรอครับ ทำไมกินน้อยจังอ่ะ ครับ รักอิ่มแล้วอะครับ ที่รักเป็นอะไรหรือเปล่า พี่เห็นที่รักน่าเครียดตั้งแต่ขึ้นรถแล้วอะมีอะไรอยากเล่าให้พี่ฟังไหม พี่ฟ้าครับ พ่อรักรู้แล้วนะครับ ว่าตอนนี้รักมีแฟนอะ อย่าเพิ่งยิ้มใจเย็น แล้วพ่อก็ชวนมาเปิดตัวในงานวันเกิดปู่ด้วยอะครับ อย่าเพิ่งยิ้ม แล้วที่รักกังวลเรื่องอะไรอยู่เหรอครับ คือว่าพ่อรักคิดว่าพี่ฟ้าเป็นผู้หญิงนะครับ พ่อรักน่าจะได้ยินตอนที่รักคุยกับหมูกรอบแล้วบอกว่าจะพาพี่ฟ้ามาเปิดตัว รักกลัวว่าพ่อแม่รักจะไม่ใจดีเหมือนปามาพี่ฟ้าครับ ไม่เป็นไรนะครับ พี่เข้าใจ พี่จะพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้พ่อแม่ที่รักยอมรับในตัวพี่ให้ได้นะครับ พี่สัญญา ไม่ใช่คนละเพลง หายเครียดแล้วนะ เราจะไปงานวันเกิดปู่ด้วยกันนะครับ ไหน ลองเล่าเรื่องที่บ้านที่รักให้พี่ฟังหน่อยครับ งั้นเริ่มจากคุณปู่ก่อนแล้วกันนะครับ คือปู่รักอะเป็นคนที่ใจดีแล้วก็ใจกว้างมาก ปู่รักเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นหมากรุก แล้วก็ชอบทำโกโก้ให้รักกินด้วยครับ
นี่ ฉันจะเป็นเมนคู่เนี้ยเนี่ย อะไรของมึงเนี่ยโอ้ยไอ้เลี้ยวมึงกวนกูใช่ไหมไอ้นี่มึงจะมากอดทำไม มัน กู ล้วง แค่จะลงกระเป๋า มันล้วงเฉย หยุดเบียวดิ ทำมันเป็นไม่เคย มากกว่านี้มึงก็เคยทำมาแล้ว อุ้ยตายละอุ้ยตายละวันนั้นถึงขั้นไหนเนี่ย ได้ อู้ เฮ้ยนี่กูไม่เล่นกับมึงแล้ว จะไปไหน กูจะกลับบ้าน อะไรเพิ่งมาเอง นู่น ไปทางนู้นกับกูดีกว่าไป เอาใหญ่นะมึง จะไปไหนครับ กูหิว มึงเพิ่งกินมาเองนายเพิ่งทานไปครับ แต่กูจะกินอีก เมื่อกี้ของคาวใช่ปะนี่ดีกว่า ของหวานใช่ไหม ใช่ แต่กูไม่ได้หมายถึงอันนี้ กูหมายถึงของหวานจริงๆอ่ะ ไป อันเนี้ยเขาเรียกว่าคันก่อนนอน เมื่อกี้ตาแบวมากเลยเฟรมน่ารักจังเลย ใช้นี้ไปเลยเปล่า อ้าว เรียนอย่างนี้เลย สวัสดีครับคุณปู่ สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอขอบคุณปู่ครับ ขอบใจนะ สวยทุกใจเลย อ้าว น่าเดียว วันนี้จ้ะอุ้ยเหมือนฟ้า สวัสดีครับ วันนี้จ้ะไหนๆมาแล้วก็อยู่ปาร์ตี้ด้วยกันนะ แม่เหมือนมีเซนส์รับรู้ ไป เบา เอา ๆ ข แล้ อ ว งข้างในบ้านกับแม่กันค่ะ พี่ฟ้ายกเพื่อนปู่กันนะครับ เดี๋ยวรักรีบกลับมา ทั้งก่อน แม่เหมือนมีเซนส์รับรู้เบาๆแล้ว แต่คุณพ่ออาจจะยัง เจ้าเบฟชวนเรามาวันเกิดปู่เหรอ ที่รักชวนมาครับ แล้ว อืม เรากับที่รักสนิทกันใช่ไหม อุ้ยยะ ครับ ผมกับที่รักสนิทกันครับ ปู่ถามก่อนเลย จะลุกคาดปู่ไหมเนี่ย สนิทกันแค่ไหน ผมชอบที่รักครับ ปู่รับได้ว่ะ การที่จะชนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ผมรู้ครับ ผมจะไม่ยอมแพ้ แสดงว่าเราเป็นคนที่ไม่กลัวแพ้ ผมจะสู้จนกว่าผมจะชนะครับ ถ้าเป็นความสุขของที่รักอะปู่เห็นด้วยนะ อืม ดูแลกันให้ดีๆล่ะ ขอบคุณครับ แต่ที่พ่อไม่ยอมนะจะมีปมอะไรสักอย่างอะแหละ ต้องรอดู เดี๋ยวช่วยกัน อ่ะ เดี๋ยวแม่น่าจะถามด้วย ยกข้างนอกไหมจ๊ะ ชัว ได้ ร์ ครับเบฟชวนหมื่นฟ้ามางานเกิดปู่ด้วยเหรอ อืม คือ รักเป็นคนชวนพี่ฟ้ามาเองครับ รักเป็นคนชวนพี่ฟ้ามาเอง
พี่ฟ้าคุณแม่ ที่พ่อไปบอกว่าพี่ฟ้า ที่พ่อเคยบอกแม่ว่า รักมีแฟนแล้ว ชื่อพี่ฟ้า เป็นรุ่นพี่ อืม ชื่อพี่ฟ้า อุ้ย อุ้ย แม่รับไม่ได้จริงด้วย ก็คือ เพราะแม่ก็หวังว่าแบบผู้หญิงหน้าตาน่ารักสักคนน่ะมาตั้งแต่ตอนนั้นเนาะ อืม คบกันนานหรือยังลูก อุ้ย ไม่นานครับ เราเพิ่งคบกัน งั้นช่วงเวลาที่ผ่านมา ที่ลูกบอกว่า ลูกเครียดแล้วก็ลูกกุ้มใจเพราะเรื่องนี้ใช่ไหม ลูกกังวลว่าแม่จะรับไม่ได้ใช่ไหม ครับรักกังวลมากๆเลย ลูกเราเลี้ยงมาแต่ตัวเนาะ เราห้ามใจเขาไม่ได้ มันนี่มา แต่แม่เลือกความสุขของลูก เพราะถ้าแม่โกรธลูกจะไม่มีความสุข ที่ผ่านมาลูกก็เครียดมากพอแล้ว การจัดการอารมณ์เป็นหน้าที่ของคุณแม่เอง พี่นัทลูกรู้ไหม ไม่ว่าลูกจะเป็นอะไร แม่เขารับได้ทุกอย่าง อะไรที่ทำให้ลูกมีความสุข ได้ทุกอย่าง แล้วพี่เขาทำให้ลูกมีความสุขไหม ครับรักมีความสุขมากๆเลย แล้ว นี่เรื่องแรกเลยนะพี่เจี๊ยบร่นบทแบบนี้ ไม่บอกอะ บทที่ต้องแบบเป็นแม่ของคนที่เป็น LGBT เป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยเอาละของ เรา จริ เล่ ง นเก่งใช้ได้เลยนะวันหลังว่างๆมาเล่นกับปูอีกครับนะ ของจริงคือคุณพ่อจ้ะ กินข้าวก่อนดีกว่าอ้าว กะเปิด สวัสดี ตัว ครับ แฟนลูกเต็มที่เลยสีฟ้า อ้าวลูกมานี่เลยรัก พี่ฟ้า มานี่ พี่ มานี่ ฟ้า มานี่เร็วโอ้โหดีนะรถไม่ติด เป็นไงไม่ต้องลุ้นเลยร้านที่เราชอบเป๊ะ คนเยอะนะพ่ออุตส่าห์ไปต่อคิวนะอ่ะช่วยกันถือ หนูเอา เป็นไง ถูกใจไหมดู งั้นเดี๋ยวเราเอาไปเก็บให้ก่อนนะครับ ได้ไว้ในตู้เย็นนะลูกนะเออ มาทันเวลาอาหารเย็นพอดีเลย หิวเลย ขอบคุณค่ะ โอ้จะกินหมดเหรอเฮ้ยเยอะไปเปล่าฮะ พ่อเลยครับ สวัสดีครับ หลายคนวันนี้หลายคน โอ้ต้องกินเยอะๆเลยนะโอ้ นี่ค่ะ คุณพ่อเท่าไหร่นี้คะ ประโยคแรกแฟนที่รักอยู่ไหนล่ะ คุณ นี่อ่ะ ปานกลาง ค่ะ จับเวลาครับ ขอบคุณ อยู่แล้วอะรักอยู่ไหนอะนานจังรัก จับเวลาครับพ่อ รักมาเร็วๆรักหิวแล้วอ่า พอไหมครับ พอครับ ขอบคุณครับพี่ฟ้า ปู่รู้ พ่อกินมันไหมคะ จ้ะ
แม่รู้ ทำสุดนี้ โคตรกดดันอะ เขาเรียกทอดมันลูก โทษค่ะ ไอ้ บ้านคนโสดสุดที่สุด จะบอกพ่อตอนไหนดี ค่ะ รักว่าเดี๋ยวรอหลังจากเป่าเค้กปูแล้วกันนะครับ พ่อสงสัยแล้ว ฟ้า ไอ้หมื่นฟ้า คือดีมากเลยนะที่เบฟเขาชวนเรามางานวันเกิดปู่เราไม่เจอกันนานมากเลยเนาะแล้วเพื่อนคนอื่นไม่มา อ๋อ คือเพื่อนมันไม่ว่างกันอะค่ะ ไอ้ฟ้ามันเลยมาคนเดียว อ๋อ พ่อครับ ปู่ถึงกับขึ้นมาเลย รักเป็นคนชวนพี่ฟ้ามาเองครับ เฮ้ยอ้าวไม่ใช่เบฟหมายถึงที่รักก็สนิทกับหมื่นฟ้าเหรอ พี่ฟ้าไงพ่อ ครับ ไม่ใช่เบฟเหรอ ไม่หมายความว่านี่พ่อนึกว่าเบฟเป็นคนที่ เออ เป็น หรือว่าเราเป่าเค้กกันดีไหมคะ ปู่อิ่มของข้าวแล้วปะคะ อิ่ม อยากกินของหวานงั้นเดี๋ยวเราไปเอาเค้กมาให้นะครับ ไม่ ฝากด้วยเดี๋ยวพี่ไปช่วยด้วย ทุกคนรู้แน่ว่าพ่อเหมือนมีผมอะไรบางอย่าง อิ่มยังครับ อ๋อก็อิ่มแล้ว โอ้โห ไม่ ไม่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday ครับคุณปู่ เปล่านะ อันนี้ของเบฟกับดอมนะคะ ขอให้คุณปู่สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปนานๆนะคะ แข็งแรงครับคุณปู่ เดี๋ยวผมชวนไปเตะบอลครับ เฮ้ยได้ แฮปปี้เบิร์ดเดย์ อ้าวไม่ได้ดีด้วย ใช่ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ อันนี้ของผมพ่อชอบแน่ๆเพราะว่าของเดิมพ่อมันไม่เวิร์กแล้วแบตมันเสื่อมอันนี้รุ่นใหม่ ขนาดนั้น ส่วนของรักกับพี่ฟ้าเป็นกระดานหมากรุกที่เพิ่งให้ไปเมื่อกี้นี้นะครับ รักปู่มากๆนะครับ มากดที่รักนายจะลูกหมา พ่อพี่ สุขสันต์วันเกิด ฟ้า นะครับคุณปู่ ขอให้คุณปู่สุขภาพแข็งแรงนะครับ เราเล่นเก่งเลยนะหมากรุกอะว่างๆมาร้องกันอีก ได้ครับ นี่ที่รักนิดนึงนะพ่องงทำไมลูกไปพ่วงของขวัญกับพี่เขาอะทำไมไม่พ่วงกับแฟนเราเองแล้วเมื่อไหร่จะมาที่ลูกบอกไว้อะ พี่ดูโหดด้วยอ่ะ หมดเนี้ย พี่ดูสัญญา คือรักกับพี่ฟ้า เดี๋ยวเราเรียกเขาว่าพี่ฟ้า ครับ แปลว่าอะไร ผมกับที่รักกำลังคบกันอยู่ครับ รอเล่นป่ะเนี่ย รักไม่ได้ล้อเล่นครับ ตอนนี้รักกับพี่ฟ้าเราเป็นแฟนกันครับ ที่ตอนนั้นรักพูดว่าจะพาพี่ฟ้ามาเปิดตัว เล่นดีมากเลยอ่ะ รักหมายถึงพี่หมื่นฟ้า พี่ดูกับพี่เจี๊ยบอ่ะ ขอให้ผมกับน้องที่รัก ได้คบกันนะครับ คบกันเนอะพูดบ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่งานวันเกิด ไม่ใช่ละครโทรทัศน์อะไรนะเว้ยผู้ชายกับผู้ชายคบกันได้ยังไง มันบ้าอะไรเนี่ย คุณได้ยินป่ะใจเย็นอะไรไม่ได้ยินอ่ะมันบ้าไปแล้วอ่ะ ใจเย็นนะคะ ไม่ใจเย็นไม่ได้ยินมันพูดเลยผู้ชายคบกันเฮ้ยบ้าเปล่าผมไม่เอาแบบนี้นะคุณออกไปจากบ้านผมเลย พ่อครับ เอาไปไม่เอาทีละทำไมเป็นแบบนี้
พ่อไม่เข้าใจอธิบายมามันนะ คุณคะ ไม่เป็นไรไป เดี๋ยวปู่ไปคุยกับพ่อให้นะ ตอนนี้เรากลับไปก่อนดีกว่านะ หมื่นฟ้า แม่ว่าหมื่นฟ้ากลับบ้านไปก่อนนะรอให้พ่อเข้าใจเย็นก่อนแล้วค่อยมาคุย ผมลองคุยได้นะครับ ไอ้ฟ้า ไปให้เขาจัดการเรื่องครอบครัวกันก่อน ไปมึง มึงกลับไปก่อนเถอะ ให้พวกกูจัดการเถอะ กลับไปก่อน ไปแล้วได้ครับ ฟ้าไป เราคนแบบที่รักอะเจอแบบเนี้ยดีนะว่าปู่กับแม่ยังโอเคอะ นี่ พาน้องขึ้นข้างบนก่อนไป อุ้ยนี่คุณปล่อยนะ เร็ว เขาไม่เคยทำแบบนี้กับลูก ฟั เขา ง ด้วย พ่อ นะ นะ ไม่คบกับผู้ชายได้ไหม ยังไงมันก็ไปกันไม่รอด ถึงสังคมสมัยนี้เขาจะยอมรับได้ แต่ลูกต้องมีครอบครัวที่มันสมบูรณ์ที่มันเพียบพร้อม ถ้าเป็นแบบนี้พ่อจะหมดห่วงได้ไง รักพี่ฟ้า ถ้าในอนาคตเราจะมีครอบครัวรักอยากให้คนนั้นเป็นพี่ฟ้าครับ แกมันเด็กเกินกว่าจะเข้าใจคำว่าครอบครัว แกยังจะเจอคนอีกเยอะ ผู้ชายกับผู้ชายยังไงก็ไม่ยั่งยืน เชื่อพ่อไปเลิกกับมัน ต้องเลิกเลยเหรอ ทำไมพ่อแม่กลับว่าเราบ้างอ่ะ มันผิดตรงไหนอ่ะ ฟังกูบอกให้ไปเลิกกับมัน ไปเลิกกับมัน อย่าให้กูต้องพูดอีก เล่นกันดีมาก โอ้ย เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจไหมพ่อถามอะ ประเด็นแบบนี้บ้านแตกได้เลยนะ และลูกที่ไม่เคยคิดว่าพ่อจะไปอยู่ในสภาพโหมดเนี้ยลูกใจสลายเลยนะ ขึ้นไปพักข้างบนก่อนนะ น้ำตาไหลเลย นึกถึงเรื่องตัวเอง พี่เบฟรักควรทำยังไงดีอ่ะ ใจเย็นๆก่อน ให้เวลาพ่อเขาหน่อย เราค่อยคุยกันอีกทีก็ได้ รักไม่เข้าใจอ่ะ ทั้งที่พ่อเองก็ดูเหมือนจะเข้าใจเรื่องนี้อะพ่อก็ดูซีรีส์วายแต่ทำไมพอเป็นรักไม่อยากเลิกกับพี่ฟ้าพี่เวฟรักไม่อยากทำให้พี่ฟ้าเสียใจอ่ะ พี่เข้าใจ แต่วันนี้พ่อพักผ่อนก่อน โอเคไหม แอบฟังกันมาได้เห็นอีกมุมหนึ่งของลูกนะ ลูกไม่ได้ว่าพ่อไม่ได้เกลียดพ่อเลย ไม่ได้โกรธด้วย พี่ถึงคอนโดแล้วนะครับ นอนแล้วครับ น้องหลับแล้วไม่ต้องห่วงนะ อันนั้นจะเป็นเบฟตอบ
แล้วคนมันแบบดูแลเทคแคร์แบบหมื่นฟ้าจะรู้สึกแบบไม่อยากเสียน้องไปแล้วรู้สึกว่าเราไม่พร้อมพอหรือไม่ดีพอหรอที่จะดูแลน้อง อู้น่ากินจังเลยค่ะ เบฟเดี๋ยวเย็นนี้เลิกเรียนแล้วพาน้องกลับบ้านเลยนะ อย่าทะเลทลาย ค่ะ ยังไม่แคล้ว เอาขนมไปทานนะลูก งั้นหนูเอาในนี้แบ่งให้น้องกินบนรถนะคะ นี่เอาไป2 ถุงเลย เอาไปฝากเพื่อนๆด้วย ขอบคุณค่ะ จ้ะ งั้นหนูขอไปดูน้องก่อนนะคะ เป็นบ้านที่ปิดตาทิปไตยอ่ะ คุณมีความสุขไหมคะ ที่เห็นที่รักเป็นแบบนี้ ความสุขของลูก ก็ควรจะเป็นความสุขของเราเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ ใช่ ก็ที่ผมทำทั้งหมดเนี้ยเพราะผมเป็นห่วงเขาไง ฉันก็รู้นะคะว่าคุณเป็นห่วงลูก แต่ว่าความเป็นห่วงของคุณ อาจจะกำลังทำร้ายลูกอยู่ก็ได้ ฉันขอให้คุณคิดเรื่องนี้ใหม่ ฉันขอร้อง อยู่ที่มอแล้ว ตรงนี้นี่ก็อ่ะเอาคนมีความรักมาเบรกเราก็ยังโอเคหน่อยกำลังไปนะในผ่านตอนนี้พอดีเดี๋ยวได้ไปหาใกล้ใจถูก รัก เอา ไอ้รัก กำลังหวานเลย เป็นไรอ่ะทำไมทำหน้างั้นอ่ะ พ่อเราไม่ชอบพี่ฟ้า พ่ออยากให้เราเลิกกับพี่ฟ้า เชี่ยถึงปะเนี่ย พี่ฟ้ารู้เลยยัง ที่ร้านเป็นอะไร ที่รักมึงโอเคปะเนี่ย เราว่าที่รักกับพี่หมื่นฟ้า จะผ่านมันไปได้แน่นอน กำลังใจที่ดีที่สุดในตอนเนี้ย คือการที่มีกันและกันของทั้งสองคนนะ เรื่องความรัก ขอบคุณ เนี่ย นะ ทำให้การเรียนได้การเรียนเสียอยู่ตรงนี้เลยนะมหาลัยเนี่ย เก่งมากไอ้แก้มย้อย
พี่หมื่นฟ้าโทรมาครับ รับเถอะคุยกันดีๆจะได้แก้ไขปัญหากันนี้ ครับพี่ฟ้าอยู่มอแล้วยังครับ เมื่อวานพี่ฟ้าไม่ได้โกรธพ่อรักใช่ไหมอะครับ พี่ไม่ได้โกรธ พี่เข้าใจ พ่ออยากให้พวกเราเลิกกันนะครับ ที่รักอยากเลิกกับพี่ไหม รักไม่อยากเลิกกับพี่ฟ้าครับ รักไม่อยากทำให้พี่ฟ้าเสียใจอะรักคิดว่า รักจะกลับไปคุยกับพ่ออีกรอบครับ เมื่อวานมันอาจจะกระทันหันไปหน่อยทำให้พ่อไม่เข้าใจรักอะถ้ารักได้อธิบายกับพ่ออีกรอบ อาจจะใช้เวลาหน่อย พ่อต้องเข้าใจรักครับ เป็นเด็กที่ถูกเลี้ยงมาดีมาก ถ้าที่รักไม่ไหวแต่พี่ช่วยเองนะ พี่จะจับมือที่รักผ่านเรื่องนี้ไปได้ พี่พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่รัก พี่จะทำทุกอย่างให้เรารักกัน รักพี่ฟ้ามากนะครับ รักมาก พี่ก็รักที่รักของพี่เหมือนกัน โฮกับพี่ฟ้าเนี่ยจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์สุดแล้วแหละเพราะว่ามีเงินจะไปรับอุปการะบุตรจะเลี้ยงลูกจะทำลูกที่ได้หมด อ้าว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จ้ากลับมาแล้วเหรอ เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมไปกินข้าวกัน รักไม่หิวอะครับ รักขอขึ้นไปนอนก่อนนะครับ รักมากินข้าว อย่าทำตัวเป็นเด็กเอาแต่ใจ นั่งชนพ่อให้ปกติจะเป็นรักนั่งชนตรงหน้ากับพ่อ สลับที่นั่งนิดนึง อาทิตย์นี้เบสไปกับดอมปะโอเค งั้นพ่อจะเป็นคนไปรับไปส่งรักเอง ปู่ก็ทำอะไรไม่ได้ ลูกชายตัวเองแท้ พ่อครับ รักอยากคุยกับพ่อเรื่องพี่ฟ้า พ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าพ่อจะไม่พูดเรื่องนี้ซ้ำอีก กินข้าว แกทำไมชอบบังคับลูกนักนะ มันก็โตกันแล้ว มันโตแต่ตัวผมไม่โอเค พวกเราเข้าใจพ่อใช่ไหมว่าที่ทำเนี่ย
เพราะว่าเป็นห่วง ค่ะพ่อ เป็นห่วงอะไรอ่ะพ่อลองถามเขาว่าทำไมสัก3 ทีพ่อจะให้คำตอบไหม อาทิตย์นี้พ่อจะไม่ไปต่างจังหวัด ผิด นะ เรา2 คนอยู่เป็นเพื่อนพ่อด้วย กินข้าว รัก ตอนเย็นพ่อมารับที่เดิมนะลูก ครับผม ตั้งใจเรียนนะ ถ้าเป็นฉันแสบๆอย่างฉันนะ ให้หมื่นฟ้ามารอรับตรงนี้เลยทุกวัน หมดอะไรตายอยากมากลูก เหี่ยวเฉาเหมือนต้นไม้ ให้พ่อช่วยไหม อันนี้พ่อทำทุกวันนะ ให้พ่อช่วยดีกว่าไหม ถ้าพ่อจะช่วยรักอยากให้พ่อช่วยฟังรักมากกว่าครับรักอยากให้พ่อช่วยฟังว่ารักกับพี่ฟ้าเนี่ย ครับ เราจะไม่คุยเรื่องนี้กัน หัว ที่รัก ไปซื้อสายจูงให้หมูกรอบเป็นเพื่อนหน่อยดิ พี่เวฟไปเถอะรักต้องอยู่เพื่อนพ่อ ไปเถอะ ที่อย่างเงี้ยลูกอะซื่อโถ พ่อคะ ให้ที่รักไปเป็นเพื่อนเบฟได้ไหม ก็ไปกับพี่เบฟดิ ก็จะได้ไม่เหงา จริงๆพ่อนะพี่ พ่อให้รักออกจากบ้านได้เหรอครับ ก็ถ้าอยากไปก็ไปได้ โอเค ไปเป็นชุดกัน ขอบคุณนะคะพ่อ จริงๆคือนัดหมื่นฟ้าไว้จ้ะ เธอที่รักโอเคไหมอะ ไม่ค่อยโอเคอะพ่อไม่ให้ไปไหนลูก ที่รัก ที่รักอยากไปไหนหรือเปล่า เดี๋ยวพี่พาไป ไปได้ พ่อคงไม่ว่าหรอก รักอยากไปร้านขายภาพวาดนะครับ ร้านขายภาพวาดเหรอ ไปดิ ไปเดี๋ยวพี่พาไปแล้วอยากดูรูปอะไรอ่ะ อยากดูเป็นแบบ ลายหาหมื่นฟ้าฉันว่า ถึงแล้วเข้ามาเลยอย่าชักช้าอยู่ใหญ่ นี่ไงที่รัก เปิดตัวละครลับ ผมหลายรูปเลยเนี่ย พี่เวฟพี่ดอมไม่เข้าไปด้วยกันเหรอครับ ที่อยากกินลูกชิ้นอะเข้าไปก่อนเลย เดี๋ยวรีบมา เดี๋ยวตามเข้าไป เอง โอเคครับ ไม่ชอบเห็นน้องทำหน้าเศร้างี้เลยอะ หวังว่าวันนี้เนี่ยจะยิ้มได้บ้างเนาะ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร เพื่อนกันต้องช่วยกันอยู่แล้ว
ช่วยทำให้น้องกูหายเศร้าทีนะมึง รีบเข้าไปเถอะ เดี๋ยวกูกับดอมไปเดินเล่นลอง มีแต่พี่ฟ้า พี่ฟ้า พี่ฟ้า พี่ฟ้าเต็มไปหมดเลย Goodbye my love เฮลโลไมเลิฟ พี่ฟ้า พี่คิดถึงที่รักมากๆเลยนะครับ เป็นซีรีส์ที่เพลงเยอะมากเรื่องเนี้ยแล้วแต่ละเพลงคือแบบโอ้โหเอานักร้องดังๆมาร้องกันเลย แล้วก็คิดถึงพี่ฟ้ามากๆเลยครับ แปนครับ ไปไหนล่ะครับ แปลว่าลูกเป็นครับ พี่ฟ้าพารักมาวาดรูปเหรอครับ ครับ พี่อยากให้ที่รักระบายความเครียด แค่รักเจอพี่ฟ้า รักก็หายเครียดขึ้นนิดนึงแหละครับ แต่ถ้าที่รักได้วาดรูประบายสี น่าจะทำให้ที่รักอารมณ์ดีขึ้น ใช่ไหมครับ น่ารักอ่ะ โอ้โห ที่รัก จะเก่งเกิน โอ้โห ดูภาพตอนเสร็จฟูโอ้โห บ้าบอ วาดเก่งมากเลยครับ ขอบคุณครับ เป็นไงเหมือนพี่ฟ้าไหมนี่ อะไรก็ออไปก่อน
ที่รักรู้สึกดีขึ้นไหมครับ มากๆเลยครับ แต่ที่รักรู้สึกดีมากที่สุดเนี่ยก็คือเวลาได้เจอพี่ปาครับ พี่ก็ดีใจที่ได้เจอที่รักเหมือนกันนะ คิดไม่ผิดเลย พี่ขอให้เบฟช่วย พี่ฟ้าแอบนัดกับพี่เบฟเหรอครับ ครับ พี่ขอให้เบฟพาที่รักมาเจอพี่อะเพราะว่าพี่ทนคิดถึงที่รักไม่ไหวอะครับ แล้วขอโทษนะครับ พ่อไม่ให้โอกาสหลักได้พูดเรื่องของเราเลยอะ ที่รักเหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยครับ เรื่องของเรารักจะไม่ยอมแพ้ครับ ท่านไหนบอกพี่นะ รู้ไหม พี่จะยื่นมือเข้ามาช่วย น่าจะจบแค่นี้นะ คิดว่าคงไม่เคลียร์ใน EP นี้ สวัสดีครับพ่อ พออยู่ทำนะทั้งบ้านก็จะตึงกับคุณหมด แล้วก็บ้านไม่มีความสุข มันเป็นรีแอคเป็นลูกโซ่อะครอบครัวที่รักกันน่ะ เดี๋ยวเรื่องเจ้ารักอ่ะ คุณเข้าใจผมใช่ไหม ว่าที่ผมทำไปทั้งหมดเนี่ยเพราะผมอยากให้เขามีครอบครัวที่สมบูรณ์ ได้อยู่กับคนที่เขารัก ได้อยู่กับคนดีๆทำให้เขามีความสุข แล้วหมื่นฟ้าเขาไม่ใช่คนดีเหรอคะ ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี แต่ว่า ผมกลัว ผมคิดไปแล้ว ผมกลัวว่าในอนาคตอ่ะเขาอยู่ไปแบบนั้น พอเขาแก่ๆแล้วใครจะคอยดูแลเขาอ่ะ พี่ดูเล่นดีมากเลยอะ ลูกเราเขาโตแล้วนะ พี่เจฟก็ดีตาย เขาควรจะได้เลือกทางเดินที่เป็นของเขาเอง ฉันรู้นะคะว่าคุณกลัว ดูการแสดงรับรางวัล แต่ชีวิตที่ดี ชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่คุณพูดถึงอะสำหรับที่รักมันไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ในชีวิตเขา เขาต้องหาประสบการณ์ คุณเห็นใช่ไหมคะ ว่าตอนนี้ที่รักเขามีความสุขมาก คุณไม่ดีใจเหรอคะ ที่เห็นลูกมีความสุข พ่อเห็นด้วย เจ้ารักมันก็เด็กก็จริง แต่เราควรห่วงมันห่างๆ แล้วอยู่เคียงข้างเขา มันไม่ดีกว่าหรือไง แต่ว่าพ่อรับได้งั้นนะทำไมต้องรับไม่ได้ เจ้ารักมันยังคงเป็นหลานฉัน ยังเป็นลูกแกคนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง ถ้าเป็นแกนะ ไม่ว่าแกจะเป็นอะไร พ่ออยู่ข้างแก อืม เจ้ารักมันเป็นลูกแกนะ แกจะไปอยู่ข้างลูกเหรอ ว่าต้องทำอะไรเพื่อลูก ถ้าแกห่วงเรื่องหมื่นฟ้านะ แกกลัว แกสงสัยว่าเขาไม่ใช่คนดี ให้เวลาเป็นข้อพิสูจน์ไหม แกคิดให้ดีเลยนะ แล้วก็ถามตัวเองว่า แกเองอะต้องการอะไร พี่ดูเล่นดีมากเลยอะ ฉ
ฉันรู้นะคะว่าคุณผิดหวัง ฉันเองก็ผิดหวังเหมือนกัน แต่ที่รักนี่เป็นลูกของเรานะ เรื่องเนี้ยไม่มีใครผิดใครถูกทั้งนั้น คุณเองก็ไม่ผิดที่ผิดหวัง ที่รักเขาก็ไม่ผิดที่เขาเลือกทางเดินของเขา เขาเป็นคนดี เขาเป็นคนที่น่ารัก คุณก็น่าจะภูมิใจนะคะ คิดถูกที่ฉันเตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้ ให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำนะคะ นะ บทลึกมากอะต้องเป็นแบบพี่ดูพี่เจี๊ยบอย่างเงี้ยถึงจะเล่นถึงโอ้ยมารับ พี่เบฟบอกพ่อแล้วใช่ไหมครับว่าพี่เบฟจะกลับกับพี่ดอง บอกแล้ว แล้ววันนี้ เรียนเป็นยังไงบ้าง ก็ดีครับ แล้วเพื่อนที่เดินมาส่งเมื่อกี้เป็นใครอ่ะ พ่อเห็นหลังแวบเดียว พี่เหมือนฟ้าครับ อ๋อ ไม่โกหก เป็นลูกที่ดี กับเหมือนฟ้านี่ รู้จักกันนานแล้วเหรอลูก ครับเรารู้จักพี่ฟ้านานแล้ว แต่เพิ่งมาสนิทกันก็ตอนที่พี่ฟ้าช่วยรักไว้อะครับ ช่วย พ่อรู้ใช่ไหมครับว่าเมื่อก่อนอะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าปฏิเสธใคร เวลาทำอะไรก็จะเกรงใจคนอื่น จนหลาย ๆ ครั้งก็เป็นรักเองที่เดือดร้อนนะครับ แต่พี่ฟ้าสอนให้รักเป็นตัวเองที่กล้ามากขึ้น แคร์ตัวเองมากขึ้น รักมีความสุขมากขึ้นเพราะพี่ฟ้าครับ เข้าใจ ลูกฟังนะครับ ขอโทษนะขอโทษ ที่พ่อไม่เคยคิดจะฟังอะไรลูกนะไม่เคยสนใจความสุขลูกด้วยซ้ำพ่ออยากให้ลูกกลับมายิ้ม อยากให้ลูกกลับมาล่าเริงเหมือนเดิม
เอางี้ ตั้งแต่นี้ไปนะ ถ้าลูกอยากจะทำอะไร ลูกก็ทำตามที่หัวใจลูกคิด ขอแค่ว่าถ้าวันไหนหมื่นฟ้า เขาทำให้ลูกไม่มีความสุข ลูกบอกพ่อนะ น้องกองเล่นดี พี่ดูส่งดีด้วย ขอบคุณมากนะครับที่เข้าใจรัก แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่รักเป็นอะว่ารักเหม็นเลยครับ ลูกเป็นลูกพ่อยิ่งไม่เคยเหม็นหรอกลูก รักเหม็นไหมครับน่ารักโอ้ยโอ้ยตาย ซีรีส์สดใสน่ารักไม่คิดว่าทำให้ฉันร้องไห้ได้ พ่อเขาหัวรักแล้ว ไปแล้วครับ โอ้ยไปด้วย แม่นะครับที่เข้าใจรัก ไม่เข้าใจลูกเราจะให้เข้าใจใครล่ะจ๊ะดีใจด้วยนะจะไม่รู้ขอบคุณนะคะ จ้า ในเมื่อเข้าใจกันแล้วเนี่ยงั้นพรุ่งนี้เราชวนหมื่นฟ้ามาทานข้าวเย็นไหม โอ้พรุ่งนี้เลยเหรอ พรุ่งนี้พ่อยังต้องทำงานอยู่อะ พ่อก็ไปทำงาน แล้วตอนเย็นก็มาทานข้าวด้วยกันไง โอเคครับ งั้นเดี๋ยวรักทักบอกพี่ฟ้านะครับ พวกนี้แบบไม่ให้ฉันตั้งตัวเลยใช่ไหมคุณแม่ ด้วยนะลูก โอ้ยข โอ้โอ้ น่ารักที่สุด เออ อะไรอ่ะ อ้าว พี่เบ อ้าวเบบไม่ต้องไม่ต้องใช่ไม่ลองลูกไม่ลองลูกไม่ลอง มาดูกูมาดูกัน ำลายนี้จะมีความสุขที่สุดหมื่นฟ้า เตรียมรับให้ดี เตรียมรับแรงกระแทก ชามันจะไม่อร่อยหรอก ถ้าไม่ได้เห็นลายนี้ พี่ฟ้าพวกนี้ว่างไหมครับ แม่รักชวนมากินข้าวที่บ้าน ว่างครับที่รักเป็นยังไงบ้าง รักโอเคมากเลยครับ เดี๋ยวคืนนี้รักโทรหานะครับ โอ้ เอาให้จบประเด็นนี้ไปเลยใช่ไหม EP เนี้ย ไม่เหลือช่องว่างให้ลุ้นเลย ปืดพ่อหล่อฮะ คุณบูครับ คุณบูครับ ฮัลโหลครับ มีผู้ป่วยล้มหมดสติครับ ครับบ้านเลขที่11/11ครับ รีบมาเลยครับ พีคสุด อ่ะหมื่นฟ้าก็ต้องทำให้เป็นพระเอกของครอบครัวเนี้ยแหละ มันจะได้แบบเข้าแบบสวยๆ ความเคยชินก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ เพราะเราไม่รู้เลยว่า
เราละเลยคนในครอบครัวมันมากแค่ไหนอะ หมื่นฟ้าช่วยทำให้ที่รักมีความสุขให้ได้ไหม ผมสัญญาครับ ว่าผมจะทำให้ที่รักมีความสุขที่สุด อีกอาทิตย์หนึ่งใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ เราชวนครอบครัวพวกเรามาเจอกันดีไหมครับ อยากจะมาถามว่าคุณใกล้มีแผนไปไหนไหม กูไม่ได้อยากไปกับมึงในฐานะเพื่อนแล้วอะหมื่นฟ้าโชคดีนะครับ ที่ได้เจอที่รัก หนุ่มทั้งสองคนนี้โชคดีมากๆที่มาเจอกันและกันครับ ขอบคุณนะครับ ที่เกิดมาให้พี่ได้รัก และก็ขอบคุณเหมือนกันนะครับ ที่ผ่านเรื่องนี้มาด้วยกัน โอเค มีเรื่องคุณปู่เข้ามานะ แต่ตอนจบเราเห็นคุณปู่ตัวอย่างเนาะ คุณปู่ยังมากินข้าวอยู่ แต่ว่าโอเคปกติ แต่เขาน่าจะพูดถึงเรื่องการถ้าพวกคุณปู่ป่วยเนี่ยมันจะทำให้บ้านนี้คิดได้ว่าทุกอย่างมันไปไวมาก อยากให้มีความสุขที่สุด เราอย่ามามัวรีรออะไรนะครับผม เพราะเราไม่รู้ว่าเราละทิ้งอะไรไปบ้าง เราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราเจอกับอะไร พรุ่งนี้มันจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นมีความสุขในวันนี้ดีกว่าทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดในวันนี้ดีกว่าแล้วว่าเขาคงจะปิดประเด็นอะไรแบบนี้แหละครับผมแล้วก็เรื่องของครอบครัวซึ่งภาพครอบครัวเมื่อกี้ที่กินข้าวด้วยกันก็จะเป็นภาพที่ค่อนข้างจะไอเดียลนิดนึงจริงๆในความสัมพันธ์แบบนี้ในความเป็นเกย์มีภาพแบบนี้ไม่เห็นนะครับผมแต่ก็อาจจะไม่ได้ไวเท่ากับคู่นี้เพราะว่าหลายๆครั้งที่เราเห็นก็จะผ่านมาแล้วหลายปีหลาย anniversary ถึงกว่าจะเห็นภาพที่ครอบครัวทั้งสองครอบครัวมาอยู่ด้วยกันแต่นี่ถือว่าครอบครัวค่อนข้างจะเปิดกว้างมากโดยเฉพาะครอบครัวของหมื่นฟ้าก็ค่อนข้างจะรักหมื่นฟ้ามากแล้วก็เปิดกว้างกับที่รักมากๆก็ไม่ยากที่จะทำให้2ครอบครัวมาเจอกันนะครับอีกทั้งคุณแม่ของที่รักเนี่ยแล้วบ้านนี้ก็อบอุ่นมากๆด้วยเพราะฉะนั้นการมาเจอกัน2ครอบครัวก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าจะเกิดขึ้นได้และจะเป็นภาพที่สวยงามมากๆในตอนจบโอ้ยฉันอยากไปดูในโรงกันทุกคนฉันอยากจะไปกรี๊ดในโรงแต่ไม่ได้ฉันไม่อยู่เสียใจอ่ะทำไงดีอ่ะเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวมาวีกับทุกคนในหน้าจอนั่นแหละเนาะอยากจะไปอยู่กับทุกคนในโรงโอเคเรามาพูดถึงกัน EP นี้นะฮะ EP นี้แบบโอ้โหไม่คิดเลยว่าซีรีส์ขำขันแบบนี้จะมาแบบว่าทำให้เราร้องไห้ได้แล้วน้ำตาแตกแต่ก็คิดแล้วแหละว่าการที่เอาพี่ดูสัญญากับพี่เจี๊ยบมาเนี่ยมันต้องมีอะไรแบบนี้แน่นอนเพราะว่าเขาเป็นนักแสดงที่แบบส่งพลังส่งอิโมชันอลเก่งมากเล่นละเอียดมากเล่นคมมากEP นี้พี่ขอพูดถึงการแสดงก่อนแล้วกันเนาะแล้วค่อยเราไปพูดถึงเรื่องราวที่มันเกิด EP นี้ต้องชมว่าพี่เจี๊ยบกับพี่ดูสัญญาส่งอารมณ์กันแบบเปรี้ยงป้างมากส่งอารมณ์ได้ดีมากแล้วแบบคือเขาเล่นกันหน้าสั่นปากสั่นกล้ามเนื้อเกร็งอ่ะยิ่งฉากนอนที่แบบพี่ฉากโกรธเนี่ยพี่ดูเล่นแบบถึงมากคือแบบเล่นจนเหมือนทำให้ทุกคนมันเงียบอะเงียบฟังคือแบบโหมันแบบกริบอะแล้วคือมันทำให้น้องอย่างน้องก้องอะหรือแบบพี่เจี๊ยบก็คือรับรีแอคแบบกันแบบเหมือนรับสดอะคือมันดูน่ากลัวมากแล้วก็เธอก็รับกันแบบดีมากรวมถึงฉากที่พี่ดูเล่นกับพี่เจี๊ยบแล้วก็มีคุณพ่อเนาะคุณปู่เนาะตอนที่แบบว่าเหมือนกับแบบให้คุณพ่อยอมรับที่รักให้ได้ฉากนั้นก็เป็นฉากที่ทรงพลังมากที่เหมือนกับว่าคุณแม่พูดเนาะพี่เจี๊ยบพูดว่าคุณมีความสุขไหมเป็นอย่างนี้หรือเปล่าทำไมคุณถึงไม่มีความสุขคุณพ่อมีความสุขหรือเปล่าแล้วคุณพ่อก็ย้ำว่าพ่อเห็นด้วยมันควรเป็นช่วงเวลาที่รักต้องแบบเรียนรู้นู่นนี่นั่นสอบบลาบลาบลาโหเป็นฉากที่แบบอิมแพกมากแล้วก็แบบพี่ดูเล่นแบบตัวเกรงหน้าสั่นมากแล้วแบบร้องไห้อะแล้วพี่เจี๊ยบก็รับรีแอคดีมากแล้วพี่เจี๊ยบก็แบบจับมือสั่นอะนี่โชคจับมือคือแบบโหเล่นกันแบบถึงอะและยิ่งฉากที่อีกฉากนึงที่อึ้งคือฉากที่น้องก้องเล่นกับพี่ดูตอนที่แบบมารับที่หน้าบันไดที่มหาลัยแล้วก็เหมือนแบบคนนั้นคือใครอะลูกพ่อขอโทษพ่ออยากให้ที่รักกลับมายิ้มอีกครั้งนะลูกแล้วก็กอดกันคือแบบโหเล่นดีมากส่งอารมณ์มาแบบจนแบบพ่อหน้าสั่นแล้วก็ที่รักก็คือร้องไห้เลยก็คือกล้องร้องไห้เลยคือแบบโอ้โหเล่นดีเลยเป็นฉากอีกซีนนึงที่แบบชอบมากแบบสุดยอดคือเข้าใจเลยว่าทำไมถึงตอนพี่ดูพี่เจี๊ยบมาเล่นคือแต่ละฉากมีอิมแพคพี่เจี๊ยบก็เก่งมากกับฉากที่เหมือนกับแบบดึงลูก2คนเข้ามาแล้วแบบพี่ฟ้าคือคนที่หมายถึงแฟนลูกใช่ไหมลูกแล้วแบบหันหน้าแบบเข้ามากล้อง2เพื่อแบบเก็บอารมณ์แล้วกลับไปหาลูกใหม่เลยยิ้มแล้วก็กอดทั้งที่น้ำตายังไหลอยู่คือแบบโหคือ2คนนี้ไม่เคยเล่นเป็นบทพ่อแม่ของคนที่เป็นคู่เกย์เลยนะครับผมไม่เคยเล่นใน BL series มาก่อนเลยแล้วก็คือเล่นเรื่องแรกเลยแบบรู้เลยว่าเก่งอะแล้วรู้เลยว่าตัวละครมีแบ็คกราวด์ที่มันแบบอึดอัดกดดันเรื่องไม่ต้องเล่าอะไรเยอะเลยเราเชื่อว่าพ่อเนี่ยต้องมีแบ็คกราวด์ที่ไม่ดีกับเรื่องความเป็นแบบผู้ชายชอบกันแต่เรื่องไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องอธิบายแค่การแสดงผ่านการแสดงของพี่ดูพอจบรู้เลยปึ้งว่าแบบมันจะปลดล็อกสิ่งเนี้ยมันอัดอั้นมากมันแบบมันยากมากเลยแต่พยายามจะปลดล็อกเพราะว่าเรากำลังทำให้ครอบครัวเราไม่มีความสุขอะเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขอะคือแบบ
โอ้โหเล่นจนแบบหน้าสั่นอะคือแบบเล่นดีมากเล่นดีจนรู้เลยว่าโอ้โหแบบมันไม่ใช่ง่ายที่เขาจะมีปมแสดงว่าเขาต้องทำการบ้านกับแบ็กกราวด์ตัวละครไปหนามากอะหรือถ้าไม่มีการบ้านก็คือต้องเป็นคนที่จินตนาการเก่งมากว่าแบบเรื่องราวเป็นยังไงแบ็กกราวด์เป็นยังไงคือแบบชมเลยว่าการแสดงพี่ดูแบบสุดๆจริงๆโอเคทีกลับมาที่เรื่องของเรานะครับชงกระแสไปจบแล้วเรามาที่เรื่องของเรา EP นี้เนี่ยจริงๆเขาก็เติมความหวานให้เราเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพันลีกับใกล้ใจนะฮะหรือว่าจะเป็นอูกับตัวบูมนะครับผมไม่ใช่อูกับบูมในเรื่องคือเฟียวกับเฮียก็เป็นอะไรที่น่ารักก็ข้อคู่เลียวเฮียมากๆดูแล้วมีความสุขแฮปปี้นะก็มาเบรนอารมณ์ EP นี้ที่มีความดรามาติกขึ้นมานิดนึงมีความดราม่าขึ้นมานะครับผมเพราะว่ามันมีความแบบเนาะเปิดปึ้งขึ้นมาวันเกิดของคุณปู่แล้วก็เฉลยว่าตัวพี่ฟ้าเป็นแฟนเนาะแล้วก็แบบโอ้โหบ้านแตกนะครับผมไล่กลับไปก็พอจะดูออกว่าพ่อมีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้แล้วก็พ่อมีปมบางอย่างเราชอบมากๆเลยที่บทมันถูกอยู่ดีไซน์อยู่ในครอบครัวที่แฮปปี้และมีความสุขนะครับผมคือครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่รักกันมากและอุ่นมากถ้าเป็นครอบครัวแบบพี่แฮมก่อนละกันจะไม่ได้เป็นบริบทแบบนี้การแก้ปัญหาก็จะเป็นอีกแบบนึงมันจะแตกต่างกันออกไปแต่พอเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากทุกคนรักกันมากพ่อหอมหัวที่รักตลอดครอบครัวนี้พี่น้องรักกันแม่อบอุ่นพ่อดูแลดีคือมันมีเดี๋ยวมวลความสุขไปหมดเลยครับผมเพราะฉะนั้นพอเรามีมวลความเครียดเข้ามาที่เป็นก้อนใหญ่ๆที่แบบปั้งเป็นอารมณ์เข้ามามันทำให้เห็นเลยว่าครอบครัวไม่มีความสุขเป็นยังไงมันเป็นความแตกต่างที่ชัดเจนมวลอารมณ์มันเปลี่ยนไปเลยมันมีแต่ความดาร์กมาความหม่นความน่ากลัวความไม่คุยกันพ่อแม่ไม่คุยกันถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วพ่อไม่ยอมรับที่รักนะก็คือจะไม่มีการคุยกันเกิดขึ้นเลยจะตึงจะเครียดจะกดดันจะอึดอัดจะมีการแอบคบมันจะเป็นอะไรอีกต่างๆนานาตามมาซึ่งแม่ก็จะอิกนอพ่อปู่ก็จะอิกนอลูกชายคือจะเป็นแบบนี้ซึ่งบ้านมันจะไม่มีความสุขเลยแล้วว่าตรงนี้คือสิ่งที่เขาเลยเซตมาให้ครอบครัวนี้มันมีความสุขมากๆมันมีความสุขมากจนที่ลูกเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าพ่อแม่จะรับไม่ได้คุยกับแม่แล้วอะแม่ก็รับไม่ได้นะแต่แม่อั้นไว้เพราะแม่รู้ว่านี่คือไทมิ่งที่ลูกต้องเรียนรู้ประสบการณ์นี่คือเวลาของลูกเราเป็นแค่พ่อแม่เราอยู่แค่ห่างๆเพื่อรอปกป้องเขาเพื่อเราเลี้ยงได้แต่ตัวเนาะเราเลี้ยงใจเขาไม่ได้เราเลี้ยงความรู้สึกเขาไม่ได้มันอยู่ที่ใจเขาจะเลือกอะไรเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราต้องอยู่กับเขาแล้วเราเห็นลูกมีความสุขอะระหว่างเลือกกันระหว่างเห็นลูกไม่ยิ้มไม่มีความสุขและแม่ด่าลูกอะกับการที่ว่าแม่ยอมไปเคลียร์ใจตัวเองแล้วอดทนน่ะแม่อาจจะยอมไปอยากเห็นความสุขลูกมากกว่าเพราะสิ่งนี้คือความสุขที่มากกว่าความทุกข์ของแม่บางทีคนเราต้องเข้าใจในฝั่งของคุณแม่นะว่าแม่ก็เครียดนะทุกข์นะแต่เราคิดว่าแม่เขาคิดมาแล้วว่ารอยยิ้มของลูกอะสำหรับฉันน่ะฉันเห็นรอยยิ้มของลูกตั้งแต่เด็กอะครอบครัวฉันยิ้มมาตลอดอะครอบครัวฉันมีความสุขอะตั้งแต่เด็กอะฉันเห็นลูกฉันยิ้มลูกฉันเป็นแบบลูกรักของฉันมากๆฉันเห็นรอยยิ้มของลูกฉันมีความสุขมากๆมันคือความสุขที่ฉันไม่อยากให้มันหายไปอะแล้ววันนี้ฉันเครียดฉันด่าลูกฉันโกรธลูกอะแล้วถ้าความสุขนี้มันจะหายไปอะมันสำคัญกว่าวันที่ฉันทุกข์อีกอะเพราะฉะนั้นน่ะการทำใจยอมรับกับความทุกข์เนี่ยอาจจะง่ายสึกว่ายอมให้ความรอยยิ้มของลูกและความสุขนี้หายไปก็ได้อันนี้คือสิ่งที่มันชั่งน้ำหนักในใจภายในไม่กี่วินาทีนั่นแหละที่แม่คิดได้รู้สึกว่ามันคือแบบมาทำให้แม่รู้สึกว่าโอเคเรื่องนี้เราต้องยอมลูกแล้วมันเป็นเหตุผลเดียวเหมือนกันที่แม่มาคุยกับพ่อตอนนี้พ่อโกรธมากๆแล้วพ่อก็ไม่ยอมจริงพ่อพยายามจะแบบยึดทุกอย่างไว้พยายามจะเซโนมากๆปู่กับเข้าใจง่ายกว่าเขาปู่เล่นหมากรุกกับหมื่นฟ้าเนาะแล้วปู่กับเข้าใจและเก็ตเพราะปู่อาจจะเพราะว่าปู่อ่ะมันจริงๆคนแก่จะไม่ค่อยเข้าใจอะไรพวกนี้นะครับมันแก่มากแล้วแต่คุณปู่เขารู้สึกว่าเขาจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้มันมีความคิดแบบนี้อยู่เพราะว่าอันนี้พี่จะประสบการณ์ตรงนะอาม่าพี่แฮมรับพี่แฮมได้มากกว่าที่พ่อพี่จะรับพี่เข้าใจปะคืออาม่าเหมือนกับรักหลานมากนะส่วนหนึ่งแล้วรักพี่มากรักที่รักมากคล้ายๆกันแล้วก็อาม่ารู้สึกว่าฉันจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะเพราะฉะนั้นน่ะฉันอยากเห็นหลานฉันมีความสุขเพราะฉะนั้นสิ่งที่หลานฉันเริ่มมีความสุขก็ปล่อยมันมีความสุขไปอันนี้คือสิ่งที่ผู้ใหญ่คิดคนแก่คิดงั้นคนที่เป็นเจเนอเรชันตรงกลางคือคุณพ่อเนี่ยจะทำใจได้ยากกว่าและพ่อน่าจะมีปมด้อยอะไรบางอย่างมันเป็นแบ็กกราวด์ชีวิตอะไรที่รู้สึกว่าความรักของผู้ชายสองคนมันไม่สมบูรณ์แบบมันไม่เพอร์เฟกต์มันต้องการความรักที่เป็นครอบครัวที่เป็นสมบูรณ์แบบจริงๆความคิดของพ่ออาจจะผิดไปในยุคปัจจุบันนะแต่เข้าใจไหมว่าพ่อเขาถูก mindset มาแบบนั้นเขาโตมาแบบนั้นเขาโตมาด้วยความกลัวหรือปมด้อยแบบนั้นจริงๆแล้วเราก็จะเห็นว่าภาพในปัจจุบันน่ะครอบครัวสามารถมีความสุขได้พี่มีเพื่อนที่เขาไป adopt เด็กมาเขามีเพื่อนที่เขาไปทำลูกที่เมืองนอกมาแล้วก็มีแฟนเป็นผู้ชายครอบครัวแฮปปี้มากเป็นพ่อ2คนแล้วก็มีลูกนะครับผมมันก็มีเงินน่ะแล้วคือหมื่นฟ้าก็มีเงินน่ะหมื่นฟ้าจะรังสรรค์เนรมิตแบบนั้นให้เป็นครอบครัวที่เพอร์เฟกต์หมื่นฟ้าก็ทำได้เพราะฉะนั้นน่ะคำว่าเพอร์เฟกต์อ่ะมันอยู่ที่ว่าพ่อต้องการอะไรแล้ว
ปลายทางของความสัมพันธ์มันคืออะไรบางบ้านอาจจะไม่ต้องการลูกก็ได้นะแต่การอยู่กัน2คนก็อาจจะดูแลกันได้ก็ได้คือมันก็ห่วงได้หลายแบบเข้าใจมากๆเลยเพราะพ่อพี่ก็ห่วงพี่เหมือนกันว่าอยู่เป็นแฟนกับผู้ชายอยู่จะมีหลานมาเลี้ยงไหมเพราะน้องสาวพี่ก็ไม่มีลูกมันก็เลยกลายเป็นว่าดูแล้วบ้านนี้จะไม่มีทายาทถ้าไม่มีทายาทใครจะเลี้ยงพี่น้องทั้งพ่อและลูกสาวแต่เพราะว่าส่วนหนึ่งต้องขอบคุณน้องสาวที่แต่งงานแล้วไม่มีลูกหรือมีแฟนแล้วไม่มีลูกอะไรเงี้ยก็หรือพี่แบบมันก็จะเป็นเหตุผลว่าเห็นไหมว่าการเป็นแฟนกับผู้หญิงผู้ชายมันครอบครัวสมบูรณ์ก็จริงแต่การไม่มีลูกมันก็ทำให้ครอบครัวไม่สมบูรณ์ไปในตัวถูกไหมทำให้พ่ออาจจะรับสิ่งนี้ได้เข้ามามันก็เป็นสิ่งที่มันต้องมีหลายมุมมองมากขึ้นนะทำให้ผู้ใหญ่เห็นแต่ในขณะเดียวกันคุณพ่อของที่รักเนี่ยเขาไม่ได้เห็นในแบบนั้นเขาฟิกไมซ์เซ็ตอยู่แบบนั้นว่าเขาต้องกลัวเขาจะเกลียดเขาไม่ชอบแบบนี้แต่คล้ายๆกับคุณแม่คือใช้เวลาทำใจเหมือนกันแต่ทำใจได้ยากกว่าและ2คือเขาเริ่มเห็นแล้วว่าบรรยากาศในบ้านมันเปลี่ยนไปผู้ชายคนหนึ่งนะครับผมที่อยากจะเป็นหัวหน้าครอบครัวฉันต้องการครอบครัวที่เพอร์เฟกต์ฉันมีปมด้อยในอดีตมาอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ฉันตั้งใจจะทำให้ครอบครัวที่ฉันมีกับคนรักของฉันและลูกของฉันมีความสุขที่สุดมีรอยยิ้มที่มีความสุขที่สุดนั่นคือความคิดของคุณพ่อในครอบครัวไอเดียลแบบนี้เนาะในไอเดียลแบบนี้ครอบครัวอื่นแล้วไม่รู้นะแต่ครอบครัวนี้เป็นแบบนี้พอคิดแบบนั้นเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งภรรยาที่ฉันรักที่สุดไม่มีความสุขคุณพ่อของฉันไม่คุยกับฉันลูกก็ไม่สนใจฉันพยายามถามทุกคนว่าเข้าใจฉันจริงๆใช่ไหมทุกคนเงียบคือคำตอบว่าไม่เข้าใจในแบบของคุณฉันเข้าใจนะแต่ฉันไม่เข้าใจว่าคุณกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งเดียวกันหรือเปล่ามันเหมาะกันหรือเปล่าคือมันเป็นแบบนั้นทำให้รู้สึกว่าโอเคมันถึงเวลาละเพราะว่าการที่เขาอยากให้ครอบครัวสมบูรณ์แต่เขาต่างหากกำลังให้ครอบครัวเนี่ยไม่สมบูรณ์เขาต่างหากกำลังให้ครอบครัวเนี่ยไม่มีความสุขเขากำลังเป็นตัวปัญหาของครอบครัวนี้โดยที่เขาไม่รู้ตัวและเขาก็เริ่มเห็นว่าบรรยากาศรอบตัวมันเปลี่ยนแปลงไปเมียภรรยาเริ่มไม่สนใจเริ่มโกรธเริ่มร้องไห้คนที่รักครอบครัวมากๆคนที่เป็น family man มากๆคนที่อยากให้ครอบครัวมีความสุขมากๆไม่เคยทำให้ภรรยาร้องไห้สักครั้งเลยแต่วันนี้เห็นภรรยาร้องไห้มันช็อกนะช็อกรู้สึกแบบฉันไม่เคยเห็นภรรยาฉันร้องไห้มาก่อนฉันไม่เคยเห็นคุณพ่อฉันโกรธแบบนี้มาก่อนคือมันทำให้เขาก็เอ็กกับตัวเองเหมือนกันว่าเรากำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ยเรากำลังทำให้ครอบครัวที่มีความสุขของเรามันมีความสุขหรอมันต้องกลับมาถามตัวเองว่าตกลงมันเป็นยังไงแต่ความกดดันตัวเองมันก็ยังอยู่ความไม่ชอบก็ยังอยู่เนาะมันวิ่งมันสวนกันมันหัวใจมันตีกันว้าวุ่นไปหมดอะไรเงี้ยชอบประโยคนึงที่พี่เจี๊ยบพูดกับพี่ดูในเรื่องก็คือแบบคุณแม่พูดกับคุณพ่อมากว่าที่คุณห่วงเขาฉันเข้าใจคุณไม่ผิดเลยที่คุณจะแคร์และคุณจะห่วงเขาแต่ลูกก็ไม่ผิดเหมือนกันที่ลูกจะมีโอกาสได้เรียนรู้และมีเวลามีความสุขสิ่งที่เราแคร์มันคือแคร์อนาคตที่ยังมาไม่ถึงแต่เราก็ไม่สามารถจะกำหนดได้ว่าสิ่งนั้นจะเกิดหรือไม่เกิดสิ่งนั้นจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงแต่สิ่งที่มันต้องเป็นวันนี้คือลูกเราถึงวัยที่ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วมันคือเวลาที่เขาต้องไปเรียนรู้ที่ว่าจะเจ็บหรือไม่เจ็บอย่างไรถ้าลูกจะล้มลูกจะผิดพลาดลูกความหวังความรักนี้มันจะไม่สำเร็จมันจะไม่สมหวังมันจะไม่ยืนยาวมันก็คือสิ่งที่ลูกต้องไปเรียนรู้เราก็มีหน้าที่แค่ให้คำแนะนำแล้ววันที่เขาล้มมาเราจะได้บอกเขาว่านี่ไงพ่อเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าความรักไม่มีกับอย่างนี้มันคือเวลานั้นแต่ไม่ใช่เวลานี้โหชอบคำพูดนี้ของคุณแม่มากแล้วทำให้คุณพ่อรู้สึกแบบใช่คือเหมือนกับแบบเรากำลังขวางลูกโดยที่เราไม่ได้รู้เลยว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดเรากำลังเอาความคิดกลัวความคิดลบๆของเราไปขวางสิ่งที่ลูกเป็นอยู่ต้องบอกว่าเขาอยู่ในครอบครัวที่มีการศึกษาที่ดีเนาะแม่มีการศึกษาที่ดีดูออกพ่อมีการศึกษาที่ดีเพราะฉะนั้นเขาจะตกผลึกอะไรแบบนี้ได้ง่ายกว่าคนที่แบบการศึกษาน้อยอย่างพ่อแม่พี่การศึกษาไม่เยอะเขาจะคิดอะไรแบบเนี้ยคนละแบบมองอีกมุมนึงจะมองอีกฉากนึงเป็นพ่อแม่คนละแบบกันงั้นเราจะเห็นความแตกต่างชัดเจนแต่อันเนี้ยคือพ่อแม่ที่มีการศึกษาเพราะฉะนั้นเขาจะคิดได้สิ่งหนึ่งที่คุณพ่อพลาดไปคือแต่คุณแม่มีคือการถามว่าทำไมคือบางครั้งครับเวลาคนเรามีปัญหาหรือเราคิดอะไรไม่ออกหากเราถามทำไมไปสัก 3-4 ทีเราจะเริ่มหาคำตอบไม่เจอว่าตกลงเราทำสิ่งนี้เพื่ออะไรถ้ายังหาคำตอบเจออยู่แสดงว่าสิ่งนั้นมันมีเหตุผลมากพอแต่ถ้ามันหาคำตอบไม่เจอแสดงว่าสิ่งที่เราทำค่อนข้างจะไม่มีเหตุผลรองรับแต่มันเป็นความรู้สึกของเราเช่นถ้าอย่างเงี้ยคุณพ่อเขาแบบโกรธที่รักมากใช่ไหมทำไมถึงโกรธที่รักทำไมถึงไม่ยอมให้อาจจะตอบว่าเพราะที่รักมีแฟนผู้ชายทำไมถึงไม่ยอมให้ที่รักมีแฟนผู้ชาย
การมีทำไมถึงคิดว่ามีแฟนผู้ชายไม่ดีพอคุณพ่อตอบไปลึกๆเลยคุณพ่อจะเริ่มมารู้ตัวว่าฉันไม่มีเหตุผลเลยว่ะฉันใช้อารมณ์หรือเหตุผลสุดท้ายอาจจะเป็นแค่จบว่าเพราะฉันแคร์ลูกหรือถ้าถามต่อไปว่าทำไมถึงต้องแคร์ลูกขนาดนี้เพราะฉันรักลูกแล้วทำไมถึงคิดว่าความรักของลูกคือแบบนี้การที่คุณรักลูกอยู่ตอนนี้คุณคิดว่ารักลูกใช่คุณคิดว่านี่คือความรักลูกหรือเปล่าพอมันยิงคำถามลึกไปเรื่อยๆอ่ะมันจะเริ่มตอบไม่ได้มันจะรู้สึกว่าว่ะมันทำให้เขากลับมาตั้งคำถามให้ตัวเองว่าสิ่งที่ฉันทำอยู่มันถูกหรือผิดแล้วว่านี่คือแบบเขาขาดตรงนี้ไปแต่เขาก็ได้เรียนรู้จากนี่แหละโชคดีเขามีภรรยาที่ดีมีภรรยาที่รู้สึกว่าฉันทำเพื่อลูกนะถ้าภรรยามาสมทบกับพ่อด้วยไม่สนใจลูกนะเกลียดลูกด้วยนะหัวยิ่งหนักถ้าคุณแม่คุณพ่อมาหัวเดียวกันนะหัวหนักเลยแล้วประโยชน์ที่เด็กกว่านั้นคือคุณพ่อคือคุณปู่นะมาพูดประมาณว่าฉันเห็นด้วยถ้าแกเป็นลูกฉันแกจะเป็นไรฉันก็ยอมรับแกเหมือนกันคือประโยชน์นี้มันจบเลยว่าขนาดพ่อยังเข้าใจฉันเลยยังยอมรับฉันเลยแล้วฉันเป็นใครที่ฉันจะยอมรับลูกฉันเองไม่ได้คือนี่ก็เหตุผลหนึ่งที่ยังมีปู่อยู่ในบ้านหลังนี้แล้วว่าเป็นเหตุผลเพื่อจะยิงประเด็นนี้ใส่พ่อนี่แหละถ้าไม่มีปู่เนี่ยเป็นคุณแม่คนเดียวพลังของการโน้มน้าวคุณพ่ออาจจะไม่ power ขนาดนี้เพราะคุณแม่ก็จะพูดแค่มุมของความสุขลูกๆเนาะแต่คุณพ่อก็จะมองในมุมว่าฉันก็ให้ความสุขลูกๆอยู่นี่ไงมันจะเป็นการเถียงแค่2คนไม่โดนลุมแต่ตอนนี้เขาโดนลุมจากผู้ใหญ่2คนมันเลยรู้สึกแบบเขาต้องเปลี่ยนนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะแล้วรู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกว่ามันเราเล่นละเอียดกับความรู้สึกของตัวละครมากขึ้นทีนี้อยากแชร์ประสบการณ์นิดนึงว่าพอเป็นครอบครัวเนี่ยที่มันได้เป็นไอเดียแบบนี้มันครอบครัวมันดูสมบูรณ์แบบครอบครัวของฟ้าก็เป็นไอเดียนะแต่ครอบครัวอย่างพี่แฮมอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแบบนี้พ่อแม่พี่แฮมไม่ได้จบสูงทำงานหาเงินเป็นนักธุรกิจเป็นแบบพ่อค้าแม่ค้าแล้วกันไม่ได้ธุรกิจมันเขาจะมีความคิดที่ไม่ได้เหมือนกับคนที่จบการศึกษาสูงไม่ได้มีความละเอียดไม่ได้มีความรู้รอบตัวไม่ได้มีความรู้กว้างอะไรมองทุกอย่างแบบแพทเทิร์นเดิมๆแม่ก็ติดกับการที่ว่าผู้ชายต้องมีแฟนผู้หญิงพ่อก็ติดกับการที่ผู้ชายต้องมีแฟนผู้หญิงมันเป็นแพทเทิร์นแบบนั้นมาตลอดแล้วก็ได้รับแต่เสพข่าวในอดีตมาว่าผู้ชายเป็นแฟนกันเดี๋ยวมีฆ่ากันตายเพราะสมัยก่อนสื่อบ้านเราก็เสนอแบบนั้นผู้ชายเป็นแฟนฆ่ากันตายผู้ชายเลิกกันฆ่ากันตายผู้ชายแบบคบกันไม่ได้คบกันไม่รอดโดนคนเหยียดหยามโดนคนรังเกียจเป็นกระเทยโดนคนว่ามันมีแต่ภาพแบบนี้ออกมาในช่วงยุคก่อนหน้านี้ในยุคที่เขาอยู่ซึ่งมันทำให้ภาพเหล่านั้นมันติดตาเขาสิ่งที่ทำไมถึงบอกว่าพ่อดูละครซีรีส์วายอย่างพ่อของที่รักทำไมพ่อถึงแบบยังไม่โอเคเพราะเวลาเขาดูเขาแค่รู้สึกว่าก็เป็นซีรีส์ไงเป็นละครทำอะไรก็ได้แต่ชีวิตจริงมันไม่เป็นแบบนั้นนี่เขาคิดแบบนี้เช่นกันพ่อแม่พี่พี่ให้ดูซีรีส์วายให้ดูนู่นนี่ให้ดูซีรีส์เกย์ให้เขาเข้าใจบริบทอื่นมากขึ้นว่ามันมีความหลากหลายแต่โชคดีต้องขอบคุณที่ซีรีส์วายยุเนี่ยให้เห็นว่าความรักของผู้ชายมันดูเป็นจริงได้มันอบอุ่นได้มันมีการแต่งงานเกิดขึ้นได้แล้วตอนนี้เรามาสมรสเท่าเทียมแล้วเนาะเพราะฉะนั้นมันง่ายขึ้นเยอะมากต้องขอบคุณจริงๆถ้าแบบดีใจกับเด็กรุ่นนี้ด้วยที่แบบมันมีแบบอย่างหรือมีภาพอะไรบางอย่างที่ทำให้พ่อแม่ได้เรียนรู้ได้มากขึ้นคือถ้าเปรียบเทียบสมัยก่อนเขาไม่มีคอนเทนต์อะไรแบบนี้เลยที่แบบเห็นผู้ชายรักกันได้เห็นผู้ชายมีครอบครัวที่ดีได้ไม่มีแต่ตอนนี้พอเขาเห็นแล้วรู้สึกว่าว่ะโมเดลนี้ก็เป็นไปได้แล้วต้องขอบคุณยุคนี้อีกที่ผู้ชายผู้หญิงแต่งงานกันไม่ได้มีลูกกันเยอะมากมันไม่เห็นว่าครอบครัวไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพราะมีลูกก็เป็นสิ่งที่ทำให้พ่อเริ่มรู้สึกว่าเข้าใจมากขึ้นคนที่เขาไม่ได้มีการศึกษามากๆอย่างพ่อพี่อย่างเงี้ยเขาจะเข้าใจผ่านบริบทจากคนรอบข้างเนี่ยแหละค่ะงั้นถ้าใส่ในสื่อในโซเชียลที่มันถ่ายทอดออกมาคนรอบข้างที่มันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเขาก็จะเข้าใจว่าโอเคมันถึงเวลาแล้วนะที่จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเขาก็จะเข้าใจและยอมรับได้ง่ายขึ้นแต่พอพี่ย้อนกลับไปทั้ง10 ปีที่แล้วที่พี่มีแฟนเนี่ยบ้านแตกคล้ายๆแบบนี้เลยโดนไล่ออกจากบ้านและพี่ก็ทำตัวไม่ถูกมากเพราะพี่รู้สึกว่าพี่เข้าใจที่รักเมื่อกี้มากๆเลยว่าที่รักเป็นเด็กดีมากคือคนอื่นที่โดนไล่แบบนี้โดนกดแบบนี้อาจจะผูกพันแบบตึงใส่พ่อมากโกรธมากไม่เข้าใจพ่อเกลียดพ่อแต่ด้วยความที่บ้านนี้เป็นบ้านที่อบอุ่นมากๆและที่รักได้รับความอบอุ่นมาตลอดที่รักจะรู้เสมอว่าเชื่อว่าพ่อมีเหตุผลแหละว่ารักที่รักทุกอย่างทำไปเพราะรักเราแต่เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพ่อต้องรู้สึกแบบนี้ทำไมพ่อถึงยอมรับไม่ได้มันจะมีความไม่เข้าใจกันอยู่แต่เขาไม่โกรธพ่อเลยนะเขาก็พยายามจะเข้าใจพ่อและอยากจะหาวิธีไปคุยกับพ่อด้วยซ้ำอยากจะอธิบายว่าที่รักอยากอธิบายว่าพี่หมื่นฟ้าเขาดียังไงเขาเคยช่วยที่รักยังไงคือยังเป็นเด็กที่รู้สึกว่าไม่โกรธเลยไม่มีความขุ่นข้องหมองใจไม่มีความฟึดฟัดว่าโกรธพ่อคือเป็นเด็กที่ดีมากแล้วมันทำให้เรานึกถึงเราว่าใช่ตอนนั้นเราโดนพ่อแบบนี้เหมือนกันแต่เราไม่โกรธพ่อเลยนะเราเข้าใจรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลา
มันต้องหาเวลาในการพูดคุยแล้วก็เราก็ต้องใช้เวลาในการเฟดตัวมาเหมือนกันแล้วพอถึงเวลาที่เหมาะสมเราก็มาพูดคุยแต่วิธีการของพ่อพี่กับในการยอมรับความเป็นแบบแฟนของพี่เนี่ยก็คือจะแปลกๆนิดนึงแต่ก็โอเคผ่านมาได้แล้วทำให้รู้สึกว่าสุดท้ายมันจบที่ความที่เขาเป็นห่วงเรานั่นแหละแอดลึกๆเลยคือความรักคือเขารักเราเขาก็เลยเป็นห่วงเราเขาก็เลยไม่อยากให้เราไปเจอนู่นนี่นั่นที่มันไม่ดีแค่นั้นเลยแต่ถ้าสมมติเราพิสูจน์เหล่านี้ได้พิสูจน์ตัวเองได้ทำให้ตัวเองอยู่ตัวได้ทำให้ทุกอย่างมันจะกลมมากขึ้นและพ่อจะเข้าใจเรามากขึ้นพ่อแม่จะเข้าใจเรามากขึ้นไปในตัวแล้วว่านี่คือสิ่งที่แบบเรานึกแล้วว่าโหที่ร้องไห้เพราะว่านึกถึงตอนนั้นว่ากว่าจะผ่านมาได้อะลำบากมากแล้วก็เข้าใจด้วยว่าสุดท้ายอะการที่จะเฟลไม่เฟลก็เลยปล่อยให้ลูกเรียนรู้เองแล้วพี่ก็เฟลกับความรักครั้งนั้นมามันก็ไม่ได้ยืนยาวไปเป็นความรักที่เพอร์เฟกต์อยู่ดีแต่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้สิ่งนั้นด้วยตัวเราเองแล้วก็แบบเลยเมื่อกี้ดูแล้วชอบมากรู้สึกว่าเขาเข้าใจทุกตัวละครเลยนะเราเข้าใจจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าตัวเขาถ่ายทอดมาได้แบบสมน้ำสมเนื้อถ่ายทอดมาได้เรียวมากๆอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นความเรียวในแบบที่มีหลายๆบริบทที่มันแตกต่างกันออกไปเนาะแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันครับแต่ละครอบครัวก็จัดการไม่เหมือนกันอย่างครอบครัวพี่เนี่ยไม่ค่อยพูดหวานใส่กันเท่าไหร่เป็นคนเกรงขี้กลัวขี้เขินแล้วก็เซลล์ความรักผ่านรูปแบบอื่นผ่านการให้ของผ่านการเทคแคร์ผ่านการทำให้พี่ก็ติดนิสัยนั้นมาเวลาพี่เจอแฟนตอนเนี้ยพี่ก็ซื้อของให้ทำให้บริการให้จนแฟนคิดว่าไม่รักเขาเพราะว่าเราไม่เคยสกินชิปกันเลยไม่เคยกอดครอบครัวพี่ไม่เคยกอดคุณพ่อกอดคุณแม่ไม่ค่อยเพราะว่าเขาก็จะมีความเขินพ่อแม่พี่ก็ไม่กอดเหมือนกันดูเขินๆอะไรเงี้ยหอมแก้มหอมจุ๊บหัวไม่มีแต่ก็คือให้ของกันช่วยเหลือกันดูแลกันรักกันรู้สึกรักกันได้แต่คือไม่ใช่แสดงออกแบบนั้นมันแสดงออกความรักมีหลายรูปแบบนะฮะงั้นพอเราไปเจอครอบครัวที่เขาสกินชิปบ่อยๆกอดกันบ่อยๆเราก็จะงงเหมือนกันซึ่งรู้สึกว่าตรงนี้คือสิ่งที่ตัวที่รักมีตรงนี้มากๆแล้วครอบครัวนี้ก็มีแบบนี้มากๆซึ่งทำให้ครอบครัวมันดูแบบดูออกทันทีว่าครอบครัวนี้ไม่มีความสุขแล้วแต่ของพี่ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันเหมือนเราไม่เคยทัชอะไรกันแบบนี้มาก่อนอ่ะตึงใส่กันบางทียังไม่ค่อยรู้เลยเพราะว่าทะเลาะกันแบบเรื่องนี้นั่นนู่นนี่นั่นตลอดเวลาจนบางทีอาจจะทำให้เราไม่เข้าใจว่าการไม่มีความสุขมันเป็นยังไงหรือใครมันเราอยู่ในโหมดที่ทำให้บ้านไม่มีความสุขเป็นยังไงเพราะทุกคนสามารถจะหาความสุขได้ด้วยตัวของคนเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้อย่างนี้แหละจะมีทำให้เห็นว่าแต่ละบ้านจะจัดการไม่เหมือนกันจะความรู้สึกรับรู้ไม่เหมือนกันแตกต่างความรู้สึกจะไม่เหมือนกันเลยเพราะว่ามันอยู่ที่บริบทของแต่ละครอบครัวด้วยนะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับสิ่งนั้นและจะแก้ยังไงเขามองแบบนั้นยังไงจะเลือกวิธีการแก้ก็ไม่เหมือนกันก็ถือว่าซีรีส์ของวันนี้นะนักแสดงดีบทดีแล้วก็ทำให้เห็นภาพหนึ่งที่เป็นภาพของความเป็นอุดมคติของครอบครัวที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคก่อนจะคบกันแล้วก็มีความสุขแฮปปี้เอนดิ้งในชีวิตจริงอาจจะมีความผูกขาดในระหว่างทางหรือไม่แฮปปี้เอนดิ้งเลยก็ได้แต่ไม่ณวันนี้เรารู้สึกว่าเราได้รับรู้แล้วความรู้สึกนี้เป็นยังไงก็ถือว่าโอเคมากๆโอเคครับก็ประมาณนี้กับกี่หมื่นฟ้าวันนี้พูดเยอะเลยนะฮะ EP ที่11นะครับผมวันนี้พูดคำขันตลกๆเนาะวันนี้ขอพูดเยอะนิดนึงประเด็นมันสำคัญมันแบบมีความเซนซิทีฟละเอียดอ่อนโอเคใครชอบเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เราอยู่กันอีก2 สัปดาห์นะอาทิตย์นี้ขอกดไลค์เยอะๆนะครับผมแล้วก็ขอกด Subscribe ด้วยใครไม่กด Subscribe ฝาก Subscribe ด้วยนะครับวันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าตอนจบกับกี่หมื่นฟ้าวันนี้พี่แอมไปแล้วบ๊ายบาย